สบายดีทุกคนวิดีโอนี้ผมเพชรพาทุกคนมาเบิ่งเงินแพเนาะทุกคนอยู่ที่น้ำลีกเมืองเฟืองแข่งเวียงจันทร์พาชมบรรยากาศให้ทุกคนโอ้มีป่าหลายได้ทุกคนเดแพนี่เดแพมันถูกยังไงบ้างประเดี๋ยวพวกที่ห้าวมาถ่ายพวกมาจับบาทเรื่องถ่ายพวกเลยถ่ายพวกเลยนี่ทุกคนบรรยากาศติดแคมแม่น้ำคักห้องคนโอ้ยอยากกินมีด้วยเนาะเอาจับมีก่อน มีอยู่นี่ข้าเจ้ามีน้ำดื่มมีให้สองฮัลโหลร้านกำปวงมาแพ้อย่างก่อนนี่ มันก็ไม่เชื่อบ่ได้อ่าน บริอานนะมันเป็นร้านกำปวงนะ นี่เป็น จ่ายมา ไฟให้ต่อไฟ เมื่อวานบริษัทป้ายบอก มีปลาแดกมีรายการอาหารอย่างนี้มีถ้วยมีบัวมีมีดยังมีครบเลยนะบรรยากาศโอเคโอเคทุกคนคลิปนี้กับพาทุกคนมาเบิ่งเฮือนแพคร่าวๆแล้วทุกคนอยู่ที่เมืองเฟืองน้ำลีกทางขึ้นทุกคนงามบ่ทุกคนนี่